สดเทศบาลตำบลมันจาถนนหมายเลข229ครับกำลังจะไปอำเภอบ้านไผ่นะครับจากตัวอำเภอมันจาคีรีนะครับนี่เป็นตลาดของตัวอำเภอมันจาคีรีนะเป็นตัวอำเภอวิ่งอยู่นี่ถนนหมายเลข229ครับไปอำเภอบ้านไผ่นะครับวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีขอนแก่นนะครับวิทยาลัยเกษตรขอนแก่นมีก็ปรับปรุงเส้นทางขยายเส้นทางเลข229ครับจากมันจาคีรีไปบ้านไผ่ขอนแก่นนะครับก็โรงเรียนชนบทศึกษาโรงเรียนมัธยมอยู่ติดกันเลยเขตชุมชนตัวอำเภอชนบทครับเทศบาลครับเทศบาลชนบท
ที่ว่าการอำเภอชนบทซ้ายมือคือสถานีตำรวจตรงไฟแดงอันที่ 3ครับหมายเลข229ครับหน้าไปอำเภอบ้านไผ่11 กิโล229ครับมาอำเภอบ้านไผ่จากที่นี่นี่จะเป็นบ้านโนนขาครับบ้านโนนขาของอำเภอบ้านไผ่ ขวามือยังมีปั๊มอยู่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ครับขวามือโรงเรียนบ้านไผ่ศึกษาเขตอำเภอบ้านไผ่ครับอำเภอบ้านไผ่อีก2 กิโลข้างหน้าเป็นแยกไฟแดงข้างหน้าเป็นถนนหมายเลข 2นะครับใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกยืนยัน หมายเลข 2ครับตัดกับถนนหมายเลข 2นะครับตัวอำเภอบ้านไผ่ครับ